ขอชัยมงคลจงเกิดขึ้นแก่สาธุชนที่กำลังสดับรับฟังความเที่ยงความไม่เที่ยงอยู่ตรงนี้แล้วความเที่ยงที่แท้จริงนั้นก็คือความตายเราแย่งชิงดีชิงเด่นอยากได้อยากมีอยากดังอยากเด่นสุดท้ายเราก็มานอนตรงบริเวณกองฟอนนี้หรือเชิงตะกอนที่เราถูกเผาผลาญร่างอันไร้วิญญาณไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างแน่นอนมีแต่ความดีและความไม่ดีพระพุทธเจ้าจึงดำรัสไว้ว่าอาพยากตาธรรมามีคนดีกับคนไม่ดีอยู่ด้วยกันแต่เราเลือกเป็นคนดีได้เลือกคบคนดีได้เธอมองสิเขาเผาเราทิ้งแล้วร่างกายอันไร้วิญญาณเมื่อนำไปนอนและนำไปจุดไฟโหมกระหน่ำจนในที่สุดเวลาผ่านไปก็เหลือเพียงขี้เท่าฐานไม่มีประโยชน์อะไรอีกแล้วกับลูกหลานของตัวเองไม่มีใครไปเก็บศพเน่าๆไม่มีใครไปเก็บร่างอันสกปรกอืดพรองมีหนอนชอนใจรักกันและหลงไหลใฝ่ฝันหึงหวงซึ่งกันและกันและในที่สุดก็ตกเข้าสู่ในสภาวะสูญเสียและเสื่อมตามกาลเวลาไปไม่มีอะไรเลยเธอเห็นหรือเปล่าเล่าเธอมัวแต่พะวงบ้านที่ดินลูกสามีภรรยาและอีกประการหนึ่งเราทุกอย่างพิจารณาตลอดเวลาว่าไม่มีอะไรมีความเที่ยงอีกแล้วมีแต่ความตายแม่ชีเธอมองดูก่อนอีกไม่นานก็จะเป็นตัวของเธอและอีกประการหนึ่งเธอก็จะหนีจุดนี้ไม่พ้นเช่นเดียวกันเราจะเอาอะไรเราอยากได้อะไรเราถึงได้จะโมโหโทสะเราอยากได้อะไรถึงจะรังเกียจถึงจะพยาบาทอาฆาตนินทากะเลกันปฏิบัติมีเวลาแต่ไม่ทำเลยและในที่สุดเราก็หมดโอกาสเสียแล้วนี่เป็นคนที่หมดโอกาสไม่มีโอกาสอะไรเกิดขึ้นกับตัวเราอีกแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดให้พวกเราผู้ที่ยังมีโอกาสอยู่จงมองเถิดคนที่ยังไม่สิ้นลมหายใจคือคนมีโอกาสทำดีมีโอกาสฟังธรรมมีโอกาสได้ช่วยเหลือสังคมมีโอกาสได้ประกาศศาสนาแต่เมื่อเผาเป็นเท่าฐานเป็นธุลีเป็นดินน้ำลมไฟไปแล้วนั่นหมดโอกาสไม่ใช่คนตายหมดโอกาสแต่คนที่เป็นนี่แหละหมดโอกาสทั้งที่เรายังมีลมหายใจมีสติสัมปชัญญะแต่เราก็ปล่อยปละละไม่สนใจอะไรเลยเอาแต่ประมาทในวจีกรรมคำพูดเอาแต่ประมาทในวิถีชีวิตก็คือการประพฤติตัวเองในที่สุดพวกเธอประมาทจนเกิดอุบัติภัยจนเกิดเหตุร้ายจนเกิดสิ่งที่สูญเสียไปเธอก็ไม่มีวันที่จะหวนกลับมาได้ทำความดีอีกแล้วเพราะเธอเสื่อมตามเวลาแล้วพระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้นกุศลธรรมามีความดีติดตัวไปจุติในแดนสุขาวดีอกุศลธรรมาความดีไม่เคยกระทำเมื่อไปจุติก็ไปจุติเป็นเดรัจฉานและเป็นสัตว์นรกอันนี้พระพุทธเจ้าดำรัสแล้ว
ในพระอภิธรรมทั้ง8 บทอาพยากตาธรรมาทำดีน้อยเราก็ได้สิ่งตอบแทนในบุญบารมีที่ไปเกิดน้อยเราจะไปเรียกให้ตัวเองเกิดมาให้มั่งมีสีสุขให้อยู่ดีกินดีเหมือนบุคคลที่เขามีความดีเราก็ไม่ใช่อย่างนั้นแต่หากเราทำความดีมากเกิดมาเราก็มีแต่ความสุขทำอะไรก็ประสบความสำเร็จผิวพรรณก็งามลูกหลานก็มาง่ายสอนง่ายอาพยากตาธรรมาบางท่านเกิดมาก็มีแต่ความชั่วร้ายเกิดมาลูกหลานเป็นทรพีฆ่าฟันพ่อแม่หาเรื่องราวตลอดเวลาไม่มีความสุขเลยแม้แต่นิดเดียวอันนี้บางครั้งเกิดมาวิถีชีวิตมีแต่การตกอับชอกช้ำตลอดเวลาคือเหล่านั้นไม่มีความดีติดตัวแต่พระพุทธเจ้าทรงดำรัสไว้ว่าเราเกิดมาในสกุลต่ำเราก็เลือกปฏิบัติประพฤติดีเลือกคบคนดีได้หาใช่ว่าให้เราเป็นผู้เดินทางตามกับผู้คนไม่ดีเลยแต่เราเลือกได้ต่างหากเราต้องเลือกชีวิตของเราเกิดมาไม่มีวันที่จะไม่จากไม่มีวันที่จะไม่เจ็บไม่มีวันที่จะไม่ตายไม่มีวันที่จะไม่เกิดมันเป็นสัจจะและเป็นสัญญาเป็นนิวรณ์และเป็นเวทนาที่เธอปรารถนาและก็อธิษฐานจิตพบวนเวียนว่ายตามเธอไปตลอดชีวิตไม่มีวันที่จะสูญสิ้นไปหากเธอยังไม่สำนึกเธอยังประมาทอยู่เธอไม่ละเธอเองไม่ปรงเธอเองไม่วางโอกาสที่เธอทั้งหลายจะมีแต่ความเศร้าโศกมีแต่ความทุกข์มีแต่ความเวทนาก็จะมาเยือนเธอทุกชาติไปพระพุทธเจ้าจึงพยายามชี้แนวทางให้พวกเธอทั้งหลายได้เห็นหนทางในการหลุดพ้นแต่ตราบใดก็ตามการหลุดพ้นของพวกเธอยังปล่อยโอกาสและไม่สนใจเลยเราก็จะหมดโอกาสลงณโอกาสนี้แต่ถ้าตราบใดก็ตามเรามีโอกาสได้ฟังแม้แต่เราอุปมาธรรมว่าเราไปเดินกลางแดดมีต้นไม้เป็นร่มเงาเล็กๆเราเข้าไปพักผ่อนเราหายเหนื่อยแม้ต้นไม้ต้นเล็กเงาไม้อาจจะเล็กแต่เราไปพักหายเหนื่อยหน่อยเราก็ยังมีแรงกำลังที่จะเดินไปไกลอีกเปรียบเสมือนธรรมะเราได้ฟังนิดเราได้ฟังน้อยเราก็เก็บเอาตามกำลังที่เราปฏิบัติอยู่ตามพระพุทธเจ้าดำรัสอันนั้นเป็นสิ่งที่ควรกระทำและฝึกให้มันติดตัวเราไปทำทุกวันดีกว่าเราไม่ทำฝึกทุกวันดีกว่าเราปล่อยเวลาไปเปลืองตามการที่พวกเราอยากจะได้อยากจะมีอยากจะเด่นอยากจะดังอันนี้เป็นเหตุแห่งความทุกข์ร้อนเวทนาทั้งปวงไม่มีสิ่งใดที่จะติดตามตนไม่มีสิ่งใดที่คนทั้งหลายจะนำมาให้เรามีแต่ตัวของเราสำนึกแล้วปฏิบัติตัวเองให้ตัวเองนั้นรู้จักความเป็นจริงแห่งการเกิดแก่เจ็บตายเป็นอริยสัจสี่ที่พระพุทธเจ้าทรงพิจารณาและพระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็ได้นำมาสอนสาวกและชี้นำแนวทางแก่กุลบุตรแห่งธรรมเธอทั้งหลายไม่มีอะไรเป็นแก่นสารมีแต่คุณงามความดีจะติดตามตัวเธอไปตลอดชีวิตไม่มีวันจบอันนี้เป็นสิ่งสำคัญดีอยู่ที่ตัวเราไม่ดีก็อยู่ที่ตัวของเราแต่หากเรามีโอกาสเราจงเลือกทำดีเถิดเราจะได้มีความสุขเจริญชัยมงคลเกิดขึ้นแก่ทุกท่านเถิด